บนโซเชียลแชร์ว่าผักที่มีไนเตรตสูงเช่นผักโขมปวยเล้งสลัดกวางตุ้งผักบุ้งคะน้าและผักไฮโดรโปนิกจะต้องปรุงโดย5วิธีการเฉพาะเหล่านี้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับข้อความที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับคือมันก็จะมีบางประเด็นที่พอจะเชื่อถือได้จริงไนเตรตมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วรายชื่อผักที่เขาบอกว่ามีไนเตรตสูงนี่แหละครับมันไม่ใช่จริงๆผักที่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อมาแต่มันเป็นผักใบมันก็มีโอกาสที่ไนเตรตจะสูงเหมือนกันหรือผัก 4-5 ชนิดที่เอ่ยชื่อมาก็อาจจะมีโอกาสที่ไนเตรตจะไม่สูงได้เหมือนกันมันอยู่ที่หลักการปฏิบัติในการปลูกกันในการเก็บเกี่ยวมากกว่าที่จะมองไปที่ชนิดของผักปลูกในดินในน้ำเนี่ยไม่ได้ต่างกันแต่ผักที่มีไนเตรตสูงนี่มันมีปัญหาอะไรล่ะครับเข้าใจว่าสิ่งที่คนกลัวไนเตรตเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นไนไตรท์แล้วไปฟอร์มกับเอมีนรวมกันเป็นสารไนโตรซามีนซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งคือมันจะมีการโยงกันในลักษณะแบบนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วไนไตรท์เนี่ยเสี่ยงมากกว่าเช่นในพวกเนื้อสัตว์แปรรูปอะไรต่างๆแต่สำหรับไนเตรตจากงานวิจัยทั้งในประเทศกับต่างประเทศมันไม่ใช่ไนเตรตโดยตรงที่จะเป็นสารก่อมะเร็งแล้วไนเตรตในผักนี่มาจากไหนครับมันจะมาจากปุ๋ยที่เขาเร่งใบมันก็ไม่ใช่สารพิษมันเป็นประโยชน์สำหรับพืชช่วยในการเจริญเติบโตมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับคนแต่มันก็ไม่ได้เป็นโทษแบบอันตรายร้ายแรงสำหรับคนอย่างไรก็ตามก็มีเพดานจำกัดปริมาณไนเตรตที่กินได้อยู่เหมือนกันครับที่สหภาพยุโรปหรือโคเด็กเขากำหนดไว้เลยว่าอยู่ที่222มิลลิกรัมมหาลัยเกษตรศาสตร์วิเคราะห์ปริมาณไนเตรตในผักเรายกตัวอย่างผักคะน้าเนี่ยสูงสุดประมาณ 4,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมทีนี้จากข้อมูลการบริโภคประชาชนทั่วไปเนี่ยกินแค่30 กรัมเองก็จะได้ไนเตรตอยู่ที่ประมาณ117มิลลิกรัมก็แปลว่ายังต่ำกว่าค่าความปลอดภัยประมาณ 50% นี้คนที่จะต้องระวังแล้วก็มองว่าทุกคนที่กินผักเยอะๆแล้วกินผักอยู่ชนิดเดียวโดยเฉพาะที่เป็นผักใบแล้วก็กินจากแหล่งเดียวส่วน5วิธีการปรุงที่เขาแชร์นี้ล่ะครับ 1. ต้มในน้ำเดือด5นาทีก่อนโดนความร้อนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ไนเตรตมันสลายตัวไปด้วยเพียงแต่ว่าถ้าเราบริโภคในรูปของผักสดก็เอาไปแช่น้ำที่ไม่ต้องเป็นน้ำต้มก็ได้เหมือนกันไนเตรตมันเป็นสารที่ละลายน้ำอยู่แล้วมันก็มีงานวิจัยในต่างประเทศผัก2ชนิดพวกผักใบเอาไปแช่ในน้ำประมาณ 1-3 นาทีจะลดปริมาณไนเตรตลงได้ 10-30% มันก็ละลายไปในน้ำเราก็มาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง 2. กินได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์กินได้ทุกวันนะคะแต่เราเปลี่ยนชนิดผักให้มันหลากหลาย 3. ปรุงกินสดใหม่นี่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับไนเตรตนะคะ 4. ไม่ปรุงกับเนื้อปลาทานได้ไม่ต้องไปกังวลเพราะเราไม่ได้กินในรูปของไนไตรท์ 5. ไม่นำไปแช่แข็งจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไนเตรตปกติเราจะไม่เอาผักแช่แข็งอยู่แล้วอะผักมันก็ช้ำอาจารย์ย้ำว่าเรายังกินผักได้และจริงมันก็มีข้อมูลงานวิจัยอยู่แล้วว่าถ้าเราบริโภคผักผลไม้เกิน400 กรัมต่อวันเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเพราะนั้นไม่ได้อยากให้กังวลมากจนทำให้เราไม่บริโภคผักแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับไม่ควรแชร์ต่อนะคะเพราะว่ามันจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเฉพาะผัก 4-5 อย่างเป็นไนเตรตสูงซึ่งจริงๆมันมีปัจจัยอื่นมากกว่าในยุคที่การจุดกระแสแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้หลายประเด็นที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาจึงถูกหยิบมาสร้างความตื่นตระหนกอยู่บ่อยๆครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์ต้องเช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์